สมัยที่นัดเด็กๆเนี่ยนัทยังจำภาพได้เป็นอย่างดีเลยนะคะตอนที่คุณพ่อนัทยังมีชีวิตอยู่เวลาคุณพ่อกับคุณพี่สาวของนัทอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เป็นได้ทะเลาะกันบ้านแตกค่ะคือนัทอะตอนเด็กๆก็งงมากเวลาเราอยู่วงนอกแล้วมองเข้าไป2คนนี้ตีกันน่ะนัทไม่เข้าใจเลยนะคะว่าก็ถ้า2คนนี้เขาแยกกันอยู่อะบ้านจะสงบสุขคุณพ่อนัทก็เป็นคนนิ่งๆเงียบๆส่วนคุณพี่สาวนัทก็เป็นสาวน้อยร่าเริงน่ารักนะคะ พี่สาวนัดเป็นสไตล์สาวน้อยวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ต่างคนต่างอยู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าถ้ามีแค่2คนเนี้ยอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ยเป็นต้องได้เสียงดังต้องมีเรื่องเกิดขึ้นทันทีเราในวันนั้นก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนัดก็เลยอยากรู้ว่าคุณเคยสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมคนเราถึงโมโหล่ะทำไมคนเราถึงโกรธภายใต้พายุอารมณ์ลูกใหญ่พวกนั้นน่ะมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่กันเหรอ ภายใต้หลังคาบ้านในแต่ละหลังเนี่ยก็คงมีเรื่องราวในแบบของตัวเองอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีคนที่อารมณ์ขึ้นง่ายมีเรื่องทะเลาะกับคนอื่นได้รายวันอยู่ในชีวิตของคุณแล้วเราก็ทดภาพคุณคนนี้เอาไว้ในใจเลยนะคะเพราะว่าวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะถ้าเราจะคุยกันเรื่องมนุษย์กับการต่อสู้เนี่ยเราก็ต้องถอยย้อนกลับไปเล่ากันที่สัญชาตญาณการมีชีวิตรอดกับ Fight or Flight Response โหมดจะสู้หรือจะหนีค่ะถ้าเราเป็นมนุษย์ยุคหินการที่เราจะต้องวิ่งหนีเสือบ้างจระเข้บ้างเนี่ยก็คงเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมคะ หรือคุณอาจจะจินตนาการอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าวันนี้คุณเข้าป่าล่าสัตว์หรือไปเก็บผลไม้กำลังฮัมเพลงกลับมาที่ถ้ำของตัวเองอย่างสบายใจแต่ทันทีที่กลับมาถึงถ้ำคุณก็พบว่ามีใครคนหนึ่งกำลังพยายามขโมยอาหารที่คุณกักตุนเอาไว้อยู่ภายในหัวของคุณเนี่ยมันก็แวบขึ้นมาแล้วว่าอะหมอเนี่ยมันคือภัยคุกคามนี่นาทันทีที่สมองของคุณรับรู้ว่าภัยกำลังเกิดขึ้นระบบประสาทของคุณจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมด sympathetic สารสื่อประสาทหลายตัวจะถูกสูบฉีดออกมาเพื่อสั่งการเตรียมตัวร่างกายของเราให้พร้อมสำหรับการต่อสู้หรือว่าการวิ่งหนีในบรรดาสารสื่อประสาทหลายตัวที่ปล่อยออกมาก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่คุณสมบัติน่าสนใจมากๆชื่อของน้องเขาคือนออิพิเนฟรีนหรือชื่อย่อว่า NE น้องนีค่ะน้องนีเป็นสารสื่อประสาทที่คุณสมบัติเก๋มากนะคะอย่างแรกเลยน้องจะทำให้ความสามารถในการโฟกัสของเราอะดีขึ้นแบบแข็งแกร่งขึ้นมาก คือคิดภาพนะภัยกำลังมาละคือเราแบบฉันจะตายแหละไม่ตายแหละแล้วเนี่ยความสามารถของน้องนีคือมันจะทำให้เราตื่นเต็มตาล็อกโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เต็มที่แล้วเราก็ตัดสินใจได้แบบฉับไวว่าฉันต้องทำไงต่อฉันต้องทำไงต่อฉันต้องทำไงต่อนะคะคุณสมบัติอย่างที่2คือทำให้ความจำของเราจู่ๆความจำเราก็ดีเลิศขึ้นมาซะงั้นนะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนด่าเราเมื่อ20ปีที่แล้วเรายังจำคำด่าของเขาได้แบบคำต่อคำชัดเจนมากอันนี้ก็เป็นผลงานของน้องหนีเขานะคะแล้วก็คุณสมบัติเก๋ๆอย่างที่3เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันมีอะไรที่สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ Norepinephrine มีความสามารถคล้ายๆกับการรมยาก่อนการผ่าตัดอะค่ะเรารมยาเพื่อที่ว่าพอคุณหมอกรีด เปิดร่างของเราเพื่อทำการผ่าตัดเราจะได้ไม่เจ็บใช่ไหมคะนอร์อีพิเนฟรินน่ะมันทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บเมื่อเกิดบาดแผลขึ้นที่ร่างกายค่ะแต่ว่าความสามารถของนอร์อีพิเนฟรินน่ะมันไปไกลกว่านั้นอีกอะค่ะคือถึงแม้คุณจะเจ็บปวดเพราะบาดแผลทางใจนอร์อีพิเนฟรินก็สามารถทำให้คุณไม่รู้สึกเจ็บจากบาดแผลทางใจเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมพวกยาต้านโรคซึมเศร้าหลายตัวมากๆเลยจะใช้ส่วนผสมที่ให้มันไปออกฤทธิ์เพื่อเพิ่มปริมาณของ Norepinephrine ในสมองค่ะสารสื่อประสาทอีกตัวที่ถูกปล่อยออกมาเวลาเรามีภัยนะคะก็คืออะดรีนาลีนค่ะอะดรีนาลีนจะทำให้เรารู้สึกมีแรงมีพลังขึ้นมานะคะคือปกติเราคงไม่ได้สามารถไปต่อสู้กับใครได้แต่ว่าถ้าเราจำเป็นต้องต่อสู้กับหมีเพื่อที่เราจะมีชีวิตรอดเนี่ยเราก็คงจะทำได้แหละค่ะ หรือถ้าปกติเราเป็นคนวิ่งช้าแต่ถ้าเสือมาเราก็วิ่งเพ่นวิ่งเพ่นด้วยสปีดเพิ่มขึ้นแบบไม่น่าเชื่อได้อันนี้ก็เป็นผลงานของน้องอะดรีนาลีนเขานะคะเวลาที่เราโกรธเนี่ยสารสื่อประสาทตัวที่ปล่อยออกมามันก็คือสารสื่อประสาทตัวเดียวกันพวกนี้แหละค่ะจะว่าไปแล้วความโกรธอะก็เป็นอะไรที่สะดวกนะคะเพราะลองคิดดูสิคะว่าแค่คุณโกรธอะคุณก็จะรู้สึกถึงพลังที่มันเกิดขึ้นเพราะอะดรีนาลีน
ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ต้องรับรู้ถึงความเจ็บปวดความอ่อนแอหรือบาดแผลในใจของคุณอีกเพราะว่านอร์เอพิเนฟรินจะสมานความรู้สึกเหล่านั้นทำให้คุณไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดอีกเป็นฟังก์ชันแบบ two in one ของความโกรธดังนั้นไม่แปลกเลยค่ะถ้าจะมีใครสักคนที่เสพติดความโกรธเพราะว่าแค่พริบตาเดียวเขาก็สามารถเข้าถึงพลังไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไปความโกรธมันทำให้เราฮึกเหิมทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันมีอำนาจฉันมีพลัง มันทำให้เรารู้สึกแข็งแกร่งนะคะเผลอๆจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าอีกฝ่ายความโกรธมันทำให้เราพร้อมที่จะต่อสู้แต่คุณเคยลองหยุดคิดสักนิดไหมคะว่าที่ต่อสู้เราต่อสู้ไปเพื่อปกป้องอะไรหรอ คือถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยนะเขาก็คงจะต้องปกป้องแหล่งน้ำอาหารยารักษาโรคหรือว่าเขตแดนของใครของมันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใครมาลุกล้ำสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เท่ากับว่ามันมีผลต่อความเป็นหรือความตายของเขาแต่ว่ามนุษย์ทุกวันเนี่ยเรามีความซับซ้อนมากกว่าคนในยุคหินมากขึ้นมากนะคะเรามีหลักการเรามีความเชื่อเรามีภาพลักษณ์ ที่เราจะต้องคอยปกป้องเอาไว้ใครก็ตามที่เข้ามาทำให้สิ่งที่เรายึดถือเนี่ยสั่นคลอนเท่ากับว่าเขาก้าวล่วงล้ำเข้ามาสู่อาณาเขตของเราเขาทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยละแล้วนั่นมันจะทำให้กลไกการป้องกันตัวของเราเปิดทำงานโหมดจะสู้หรือจะหนีของเราก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีมันเป็นค่า default ของการเป็นมนุษย์ทุกวันนี้เราคงไม่ได้จะต้องเจอคนถือหอกถือดาบมาต่อสู้กับเราแล้วนะคะ แต่ว่ามนุษย์ทุกวันนี้มีอาวุธที่สะดวกกว่านั้นมากเลยค่ะ เป็นอาวุธที่มองไม่เห็นแล้วก็เรียกใช้งานได้24ชั่วโมงเลย ชื่อของอาวุธนั้นก็คือคำพูดค่ะ คำพูดเป็นอาวุธที่สามารถกรีดแทงเชือดเฉือนหัวใจให้เลือดไหลสิบได้นะคะ แล้วพอเราโกรธมันมีผลต่อไปยังไงสำหรับความสัมพันธ์นะคะพอคนโกรธเราก็จะแบบถอยห่างออกมานิดนึงใช่ไหมไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ดังนั้นถ้ามองในมุมกลับเนี่ยความโกรธก็คือเครื่องมือที่ใช้สร้างช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ค่ะเจ้าตัวคนที่เขาโกรธเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกแบบฉันไม่ค่อยปลอดภัยฉันไม่ค่อยสะดวกใจที่ถ้าเธอใกล้ชิดกับฉันมากนักเนี่ยเธอจะมามองเห็นตัวตน ที่ไม่ได้เข้มแข็งที่ฉันรู้สึกอ่อนแอที่ฉันอับอายที่ฉันไม่อยากให้คนอื่นร่วงรู้ฉันไม่อยากให้เธอเห็นว่าแล้วเขาก็เลยระเบิดบึ้มทีเดียวเคลียร์พื้นที่กันคนออกไปแล้วก็สร้างช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับคนอื่นคือได้ช่องว่างแบบสมใจเพราะว่าโกรธนะคะกลบเกลื่อนเพื่อปิดซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้โกรธออกมาแบบนั้นทำไปทำมานานวันเข้านานปีเข้า ทีนี้แม้แต่เจ้าตัวเองสุดท้ายก็จำไม่ได้ว่าฉันเก็บซ่อนปิดซ่อนความรู้สึกแบบไหนไว้ข้างใต้ความโกรธนั้นกันนะฟังมาขนาดนี้แล้วนัดแน่ใจว่าคุณจับสังเกตอะไรบางอย่างได้ใช่ไหมคะว่าก่อนที่การทะเลาะจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งขึ้นเสียงเนี่ยความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความโกรธหรอกนะความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมันคือความรู้สึกไม่ปลอดภัยต่างหาก ทันทีที่รู้สึกไม่ปลอดภัยร่างกายจะเปิดโหมดกลไกป้องกันตัวเองแล้วนั่นคุณถึงจะรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยโกรธความรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งได้ว่าความกลัวค่ะดังนั้นเวลาเจอคนโกรธเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าภายใต้หน้ากากของความโกรธเขากลัวอะไรถ้าคุณสามารถเข้าใจความกลัวของคนคนนี้ได้ มันจะทำให้คุณเกิดความเมตตาขึ้นแบบมหาศาลเลย แล้วมันจะทำให้มุมมองที่คุณมีต่อคนคนนี้ไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกที่คุณมีต่อคนคนนี้ก็จะไม่เหมือนเดิม แล้วมันจะทำให้แววตา น้ำเสียง การใช้คำพูดหรือว่าบรรยากาศความรู้สึกที่ถ่ายทอดจากตัวคุณ เวลาปฏิสัมพันธ์กับเขาคนนี้เปลี่ยนไปคุณปฏิบัติกับเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์พึงปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยคนที่เขาโกรธเขาสัมผัสได้เขารู้สึกได้แล้วนั่นถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะสำหรับคำถามว่าภายใต้ความโกรธนี้มีความกลัวอะไรซ่อนอยู่นะคะนัดอยากให้คุณลองตอบให้ได้ด้วยตัวคุณเองก่อนนะแต่ว่าถ้าพยายามแล้ว
ตอบไม่ได้จริงๆค่ะคุณนัทมีตัวช่วยให้นะคะเป็นคำใบ้เล็กๆน้อยๆให้ไปดูได้จากคลิปทำยังไงถึงจะมี Empathy ค่ะในนั้นน่าจะมีข้อมูลดีๆที่ช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ